เลยหนึ่งครบยังสามแล้วหันหน้ามาหันหน้ามาเลยหันหน้ามาครับไม่ใช่หันหน้ามาครับมันจะถ่ายรูปเอาลงมาหันหน้ามาที่จะถ่ายรูปให้หันหน้ามาแล้วเดี๋ยวถ่ายไปก่อนถ่ายได้ชิ้นเอาค่อยๆถ่ายเลยเอาค่อยๆถ่ายทำเลยทำดีนั่งเลยนั่งเลยมองกล้องพี่เพนเอามือทำให้ดีตัวตรงหน่อยมือจับตรงขานั่งตัวตรงหน่อยนั่งตัวตรง